ชอบที่สุดคือคุณหม่ำนะคุณหม่ำเขาเล่นดีมากคุณหม่ำเหรอทำไมไม่เรียกไอ้หม่ำอะไรอย่าไปเรียกเขาอย่างนั้นเรียกเขาไอ้หม่ำนะทำไมอ่ะเดี๋ยวเขาเตะปากมึงมันไม่รู้หรอกอะไรนะไอ้หม่ำมันไม่รู้หรอกมันอาจจะรู้ถามคุณหม่ำเขาใช่ขำไอ้หม่ำเนี่ยไอ้หม่ำขำมากเลยขำจริงๆเลยไอ้หน้าหักเอ้ยหม่ำดูหน้านี่หน้าแบนเหมือนปี๊บเลยไอ้หม่ำมันขำตลอดเลยนี่ไอ้บอยมึงดูคนอื่นด้วยดูไอ้ที่กอดอกผมชอบเนี่ยไอ้กอดอกคุณบอยไอ้คนที่กอดอกกันเหรอคุณบอยเบิกบานดูข้างคุณโอ้โหไอ้บอยนะ